บนโซเชียลแชร์เตือนผู้หญิงที่ปวดท้องประจำเดือนอาจไม่ใช่เรื่องปกติมีกรณีแพทย์พบผู้ป่วยปวดท้องประจำเดือนมานาน10 ปีซึ่งปวดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายตรวจพบเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่จนเกือบทำให้ไตวายชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับสูตินรีแพทย์โรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นผู้รักษาผู้ป่วยรายนี้เลยครับเรื่องที่แชร์กันนี้ตกลงแล้วเป็นยังไงครับเป็นเคสผู้หญิงมีปัญหาการปวดประจำเดือนตั้งแต่อายุ16 ปีปวดมาประมาณ10 ปีแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีอาการปวดที่รุนแรงมากขึ้นดูอัลตราซาวด์แล้วไม่เจอรอยโรคที่ชัดเจนก็เลยให้ลองรับประทานยาฮอร์โมนปรากฏว่าคนไข้มีอาการที่ดีขึ้นเนื่องจากว่ายาตัวนี้เป็นยารักษาโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เราจึงสันนิษฐานว่าคนไข้น่าจะเป็นโรคนี้ระหว่างที่ตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เจอว่ามีไตข้างขวาบวมจากนั้นเราก็มาทำการผ่าตัดผ่านกล้องจึงพบว่าจริงๆแล้วคนไข้เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ซึ่งสร้างพังผืดไปกดบริเวณท่อไตเป็นเคสที่ค่อนข้างแปลกเพราะว่านานๆจะเจอครั้งหนึ่งที่พังผืดเนี่ยสร้างปัญหารุนแรงก็คือไปรัดท่อไตจนกระทั่งไตข้างขวาเกือบวายเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นี่เกิดจากอะไรครับขอบอกก่อนว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยปกติจะต้องอยู่ในแกนกลางของมดลูกเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็คือการที่เยื่อบุไปอยู่ที่อื่นเช่นไปอยู่ที่ผิวรังไข่ท่อนำไข่บนผิวมดลูกบนลำไส้เป็นต้นถ้าไปอยู่ที่รังไข่มักจะฟอร์มตัวกลายเป็นถุงน้ำช็อกโกแลตซิสขึ้นถ้าไปเกิดที่มดลูกเนี่ยจะมีศัพท์แพทย์เรียกว่าเป็นอะดีโนไมโอซิสก็คือทำให้มดลูกเนี่ยบวมโตขึ้นถ้าไปเกิดที่บริเวณเยื่อบุช่องท้องมักจะเกิดเป็นพังผืดเราจะเรียกรวมๆว่าเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ซึ่งเป็นภาวะที่พบได้ค่อนข้างบ่อยในสุภาพสตรีทั่วโลกครับใครบ้างครับที่เสี่ยงจะเป็นคนไข้ที่เสี่ยงปัจจุบันเรายังไม่มีคำตอบชัดเจนแต่พบว่ามักจะขึ้นอยู่กับเชื้อชาติภูมิประเทศที่คนไข้อาศัยแล้วก็พันธุกรรมครับและที่บอกว่าผู้หญิงปวดท้องประจำเดือนมีความเสี่ยงล่ะครับอาการปวดประจำเดือนก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ได้เช่นบางคนปวดแล้วต้องพักงานทำงานไม่ไหวบางท่านปวดถึงกับเป็นลมปวดแล้วต้องกินยาตลอดเวลาหยุดยาไม่ได้เลยถ้าเป็นอาการที่สงสัยว่าจะมีปัญหาเรื่องเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ซ่อนอยู่แล้วอาการปวดท้องประจำเดือนไม่ใช่เรื่องปกติของผู้หญิงเหรอครับโดยปกติอาการปวดประจำเดือนเนี่ยจะปวดปริมาณเล็กน้อยทานยาสามัญประจำบ้านแล้วอาการอาจจะดีขึ้นหรือว่านอนพักอาจจะดีขึ้นครับแต่ว่าอาการปวดประจำเดือนที่ควรจะมาพบแพทย์ตัวอย่างเช่นเมื่ออายุน้อยๆปวดไม่มากแต่เมื่ออายุมากขึ้นแล้วมีอาการปวดรุนแรงขึ้นหรือมีอาการปวดท้องน้อยเวลามีประจำเดือนต้องใช้ปริมาณยาที่เพิ่มขึ้นคนไข้กลุ่มนี้ควรจะมาตรวจหาสาเหตุว่าเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือเปล่านอกจากปวดท้องยังมีอาการอื่นที่สังเกตได้อีกไหมครับส่วนใหญ่เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่บางท่านจะไม่มีอาการอะไรบางท่านจะมีปัญหาเรื่องของแต่งงานแล้วไม่ตั้งครรภ์บางท่านจะมีปัญหาการคำเจอก้อนในท้องน้อยบางท่านจะมีปัญหาปวดท้องน้อยเวลามีประจำเดือนหรือไม่มีประจำเดือนก็ตามอาการของโรคนี้จะมีค่อนข้างหลากหลายขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละรายจะไม่เหมือนกันครับแล้วแพทย์มีวิธีตรวจยังไงครับการวินิจฉัยโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่โดยทั่วไปเราจะวินิจฉัยโดยการฟังจากอาการของคนไข้และการตรวจภายในครับเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ในกรณีที่ฟอร์มตัวเป็นถุงน้ำสามารถตรวจเจอจากอัลตราซาวน์นะครับแต่ในกรณีที่ฟอร์มตัวเป็นพังผืดการอัลตราซาวน์อาจจะไม่เจอการจะให้ได้คำตอบ 100% ว่าใช่หรือไม่ปัจจุบันเราแนะนำให้ทำการผ่าตัดผ่านกล้องเพื่อการวินิจฉัยครับแต่สรุปแล้วเรื่องที่แชร์เตือนนี้เป็นยังไงครับจริงๆแล้วอาการปวดประจำเดือนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ในกรณีที่อาการปวดค่อนข้างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆควรจะมาตรวจเพื่อหาสาเหตุว่าเป็นอาการปวดแบบธรรมชาติหรือเกิดจากการมีโรคอยู่ภายในครับอาการป่วยที่เกิดขึ้นเป็นประจำอย่านิ่งนอนใจนะครับเพราะอาจจะเป็นโรคภัยที่คาดไม่ถึงได้ครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์